Hola, Kaylan México. Kaylanders, sean bienvenidos a una entrevista más de Kaylan México. En esta ocasión pudimos platicar con unos chicos que actualmente están en el ojo del público, debido a su gran talento y extraordinario trabajo. Hablamos de Isbanky y Moss. Bang, mejor conocido como Isbanky, es cantante y actor de la empresa Star Hunter, quien ha trabajado en series como My Super Boss, My Ride en 2021 y recientemente protagonizó la serie Big Dragon en 2022 y también será protagonista en Sunset Vibes. Moss, quien debutó como actor en 2022 con la serie Big Dragon y está próximo a aparecer en la película de la misma serie, también estará junto a Bang en Sunset Vibes. De todo esto y más, nos platicaron en esta entrevista exclusiva por primera vez para Latinoamérica. Te dejamos la entrevista para Kaylan México. Okay, so nice to meet you guys. If you're okay, we can start now with the interview. Could you please introduce yourselves? Hello everyone, I'm Bang. Hello everyone, Moss. Nice to meet you. Guys, I'm so excited about this interview because it was required by a lot of your fans here in Latin America. So, how do you feel today? ก็รู้สึกดีมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆชาวลาตินอเมริกามากๆที่ซัพพอร์ตมอสและแบงค์นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสเราจะได้เจอกันก็หวังว่าเราจะได้มีมีตติ้งร่วมกันนะครับ Bang, how do you feel today? เอ่อที่ที่ไทยตอนนี้เช้ามากนะครับ แล้วก็จะบอกว่าผมยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆที่ที่ประเทศต่างๆเลย ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปแถบลาตินอเมริกานะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามผลงาน แล้วก็ได้ยินว่าแฟนๆสามารถร้องเพลง Dancing with the Devil ได้ ก็แบบว่าขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ถ้ามีโอกาสทำผลงานชิ้นต่อไปก็เดี๋ยวจะทำออกมาให้ได้เห็นเร็วๆนี้แน่นอนครับ Perfect. I know that you work together a lot in series, songs, YouTube channel. So please tell us about your new projects this year. What will happen with Moss Bank this 23? ก็ปีนี้นะครับเราก็จะมีซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อว่าเพียงชาลัยแล้วก็Sunset X Wife The Series แล้วก็Big Dragon The Movie and Arcadex The Movie แล้วก็ไม่รู้ว่าโปรเจกต์ต่อไปหรือแบบจะมีโปรเจกต์ลับๆอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับผม Okay. So let's talk a little bit of Big Dragon the series. What personal or acting lessons did your characters leave you? ผมรับบทเป็นใหญ่ในมังกรกินใหญ่นะครับแบบคือผมรู้สึกว่าใหญ่กับตัวเรามีความเหมือนกันมากเลยครับ แล้วก็วิธีการแสดงออกก็คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเวลาการแสดงหรือว่าชีวิตจริงอ่ะมีการตัดสินใจที่คล้ายกันมากเลย แล้วก็เธอต่อ โอเคงั้นผมก่อนแล้วกันนะครับผมรับบทเป็นมังกรนะครับดราก้อนก็เป็นผมรู้สึกว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่แฟนๆต่างชาติน่าจะชอบอินเตอร์แฟนน่าจะเลิฟนะฮะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสุดโต่งแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองแซบแบบเพจนะฮะแล้วก็พอมันมาอยู่ในตัวผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมทำมันได้ดีเพราะด้วยความที่แกปอายุมันไม่ห่างกันมากผมอายุ21แล้วก็ตัวละครอายุ20กลางๆทำให้ผมแบบถ่ายทอดออกมามันเลยถ่ายทอดออกมาได้ดีร่วมกับเล่นกับแบงค์ทำให้เคมีทุกอย่างมันเข้ากันแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ง่ายมากแค่เราศึกษาตัวละครให้แบบให้ชัดเจนแล้วก็เวิร์กช็อปกับแบงค์ให้เยอะๆแค่นี้ก็แบบไม่มีอะไรยากเลยครับของผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้ที่จะกล้ามากขึ้น
เพราะว่าเอ่อใครที่ได้ดูมังกรกินใหญ่นะฮะคือมังกรเป็นคนที่กล้ามากๆกล้าที่จะพูดสิ่งที่ตัวเองไม่กล้าพูดเลยออกไปกล้าทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่าชีวิตนี้ไม่ทำแน่ๆเป็นสิ่งที่แบบผู้ชายคนหนึงแบบไม่อยากพูดออกไปอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะเป็นหลายเหตุผลอาจจะเป็นครอบครัวหรืออะไรต่างๆทำให้เราเนี่ยแบบไม่กล้าทำสิ่งที่เราอยากทำในมาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยครับ แต่พอมาวันหนึ่งมันกล้าที่จะทำออกไป มันทำให้ผมรู้สึกว่า นอกจากซีรีส์แล้วเนี่ยเราชีวิตจริงเราก็อยากที่จะทำแบบนั้นเหมือนกัน อยากที่จะกล้าแสดงออกหลาย ๆ อย่างในชีวิตเหมือนกันครับ แล้วก็กล้าทำอะไรใหม่ ๆ นอกกรอบ ใช่ Okay, so what can we expect from Big Dragon, the movie, the new movie? สำหรับผมด้วยความที่เราแบบความฝันเราคือนักแสดงพอเราได้มาเล่นเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่าอยากให้คนดูเห็นการแสดงของเราแล้วก็แบบยอมรับในตัวเรามากขึ้นใช่ครับ I watched the trailer of your new series, Sunset X Vibes, and there are some spicy scenes. Can you tell us a little bit of the story, what it's going to be about? ได้ครับ โอเคเอ่อ Sunset X Drive นะครับ ก็เพิ่งปล่อยpilot teaser ไปนะฮะ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆก่อนเลย คือแฟนๆให้คำตอบรับดีมากก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็อยากจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ ค่อนข้างที่จะท้าทาย เพราะว่าด้วยอย่างที่บอกว่ามังกรกินใหญ่อายุของผมและมังกรเนี่ยมันใกล้ๆกันนะฮะแต่พอการเป็นเรื่องเนี้ยผมต้องแสดงเป็นคนที่อายุ30กว่า ซึ่งอายุห่างจากผมจริงๆ10 กว่าปีนะครับ ใช่เขา30กว่าผม20อะไรอย่างเงี้ยฮะห่างกัน10 ปี ซึ่งการแสดงออกท่าทางการเดินการพูดการจาทุกอย่างคือเราต้องดูโตมากขึ้น หลายๆอย่างมันจะยากแล้วก็ท้าทายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เลยทุกคนเลยอยากจะบอกแฟนๆว่าอยากให้ทุกคนตั้งตารอนะครับ เพราะว่าแบบหลายๆอย่างมันดีมากๆ แล้วก็คิดว่าแฟนๆน่าจะชอบกัน มีหลายๆอย่างที่อยากจะพูดมากๆ แต่มันไม่สามารถพูดออกมาได้นะครับ ก็ต้องรอดูไพลอตตัวจริง แล้วก็รอดูซีรีส์จริง ๆ เลยครับ เทเลอร์ตัวจริง เทรลเลอร์ตัวจริง Excellent. And Bank, the Latin American fans love the song Dancing with the Devil. So for this new series will be a new song? ก็บอกเลยว่าเป็นความลับนะครับ Secret โอ้ใช่ค่ะ Secreto ซึ่ง เข้าใจนะคะ มีอยากตอบคำถามเมื่อกี้อีกนิดนึงด้วยครับ Okay. Now I want to ask you some questions that the fans usually have about you. Okay. So the first one is there is a story behind the tulip flowers that you usually post on your social media? ความหมายดอกทิวลิปมันจุดเริ่มต้นของมันเลยคือไม่มีอะไรมากฮะจุดเริ่มต้นของดอกทิวลิปเนี่ยคือ วันนั้นพวกเราไปถ่ายรายการด้วยกันแล้วแบงก์ก็ถามผมว่าผมชอบดอกไม้อะไร ผมก็เลยบอกว่าผมชอบหมดเลย แต่ว่าถ้าให้ผมเลือกนะ ผมเลือกที่จะซื้อดอกไม้แบบชนิดหนึ่งก็คือดอกเนี้ยแหละ ดอกทิวลิป เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ที่รู้สึกว่าไปวางอยู่ตรงไหน มันก็สวยแล้วมันก็เหี่ยวยากมากๆ แล้วต้นหนึ่งมันจะมีได้แค่1 ดอกเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ แล้วถ้าผมเลือกจะซื้อให้คนอื่น ผมก็อยากให้มันอยู่ได้นานๆเหมือนกัน ก็มันก็เลยซื้อให้แบงค์แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับแบงค์มากๆอะไรเงี้ยฮะใช่ แล้วความหมายลึกซึ้งก็เดี๋ยวให้แบงค์เล่าต่อ Do you have a favorite scene in Big Dragon? ฉากที่ชอบที่สุดใน Big Dragon ผมตอบทุกที่ก็ไม่เหมือนกันทุกที่เลย แล้วแต่ว่าตอนนั้นมีความรู้สึกยังไง แต่ผมถ้าตอนนี้ผมน่าจะชอบซีนที่เขาเรียกว่าเปิดใจกับพ่อที่พ่อจะมีแฟนใหม่ เพราะผมรู้สึกว่ามันตัวละครมันได้เติบโต แล้วก็ได้พัฒนาความคิดของตัวเองมากขึ้น แล้วก็เหมือนแบบ move on มากขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่านอกจากรักตัวเองแล้วก็ยังรักผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นผมก็เลยชอบซีนนี้ที่สุด
And in your case, Moss? ชอบซีนที่อยู่ในมูฟวี่ฮะ อยู่ Big Dragon The Movie ซึ่งก็ต้อง ก็ต้องให้ทุกคนไปดูใน The Big Dragon The Movie นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็พูดไม่ได้ ร้ายกาจมาก It's a secret. Okay, I get it. ความลับนะคะ Okay, so as I mentioned before, you have a lot of spicy scenes, and you probably need a lot of trust and chemistry with your partner. So, how do you build this chemistry? อย่างที่พูดไปแบบตอนต้นเลยพวกเราอะสนิทกันมาก แล้วก็แบบอยู่ด้วยกันบ่อยเวิร์กช็อปเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะทำให้เราไว้ใจกันและกัน แล้วก็รู้สึกว่าแค่เรามองตาเราก็รู้แล้วว่าเราต้องไปทางไหนแบบแสดงแบบไหนอะไรเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าเซ็กซีนNC แล้วกัน NC เป็นอะไรที่มันให้มันลื่นไหลไปตามอารมณ์ของมันในจุดนั้นนะฮะแล้วก็ให้บทละครมันเป็นตัวแบบนำพวกเราไป พวกเราไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นแบบไหน มันต้องเป็นแนวทางไหน แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าบทอยากให้เราเป็นแบบไหน เราก็แค่ปล่อยให้มันไปแบบนั้นแค่นั้นเองแล้วก็แบบเชื่อใจกันและกัน อย่างที่เราแบบเชื่อใจกันในทุกๆวันก็พอเลย Perfect. Okay, so do you think that being in the entertainment industry changed in somehow your lives? โอเคก็ของผมแล้วกันนะฮะผมรู้สึกว่าผมก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนก่อนที่จะเข้าวงการ แต่แค่เราแบบระมัดระวังมากขึ้น ใช้คำพูดแบบคิดมากขึ้น จะทำอะไรก็คิดเยอะขึ้น แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้น มีการเรียนรู้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเราทำงานเยอะๆ เราจะได้แบบรู้จักคนเยอะขึ้น รู้จักคนในวงการเยอะขึ้นทำให้เราได้สังคมใหม่ แล้วก็ได้ออกไปเจอโลกที่กว้างขึ้นทำให้เรามันโตมากขึ้น แล้วก็มีความคิดที่อยากจะทำอะไรสักอย่างในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างเช่นวันนี้เราอาจจะออกไปเจออีกคนหนึ่งที่เขาแบบดังมากๆในวงการ แล้วทำให้เรากลับบ้านมาคิดว่าเอ้ยเราอยากเป็นแบบเขาจัง เราต้องเริ่มต้นจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเลยทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ยืนอยู่กับที่ มันทำให้เรามีความคิดที่จะอยากไปตลอดเวลา อยากจะทำอะไรตลอดเวลาอย่างเงี้ยฮะมันเลยใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่แค่เปลี่ยนจากก็คือเปลี่ยนไปคือความคิด แล้วก็แบบอะไรนิดๆหน่อย เปลี่ยนยังไงบ้าง ผมคิดว่า คือผมอะคิดว่าเราเกิดมาเราก็จะได้รู้จักกับคน แค่สมมติว่าผมรู้จักกับมอสก็รู้จักแค่นี้ก็อยู่แค่ตรงนี้ แต่ว่าพอเราได้มาอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนเราแบบมีคนที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็เราพูดภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษได้บ้าง เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะมีเพื่อนหรือมีคนรู้จักก็น่าจะเป็นคนไทยหรือว่าฝรั่ง แต่ทีเนี้ยพอเราเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงหรือว่าใน BL เหมือนหลายๆคนหลายๆประเทศอินเตอร์แฟนมากมายทั่วโลกรู้จักเรา แล้วเขาพยายามที่จะเข้าใจในสิ่งที่เราพูด พยายามจะเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสาร ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบพิเศษมาก เพราะว่าผมเองยังไม่ได้ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดเลย แต่ว่าเขาพยายามจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูด ผมรู้สึกว่ามันเป็นความพยายามที่แบบน่ารักมากๆ มันทำให้เรารู้สึกพิเศษทำให้เรารู้สึกแบบสเปเชียลแล้วก็การใช้ชีวิตในทุกๆวันก็คือ ผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้มีแพชชั่นในการทำงานมากขนาดนั้น เพราะว่าเราก็รู้ว่าเราทำงานนี้แล้วก็จบ เราทำงาน2แล้วก็จบ แต่พอเรามีแฟนๆมากขึ้นเรารู้แล้วว่าเราตื่นมาแล้วนอกจากความฝันของเราที่ต้องทำแล้ว เราทำเพื่อแฟนๆด้วย แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าพัฒนาสกิลในทุกๆวันด้วย เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการได้มาเล่นซีรีส์ Big Dragon The Series มันเปลี่ยนแบบนอกจากเขาเรียกว่าสกิลความสามารถมันสามารถเปลี่ยนทัศนคติได้ด้วย แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมมีคนรักแล้วก็คอยสนับสนุนแล้วก็ซัพพอร์ตอยู่เยอะมากขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ได้มาจากการเล่นซีรีส์ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆด้วยที่ตอบรับดีมาก That's so sweet. I want to ask you, what do you know about Mexico?
Latinoamérica? ก็ผมรู้มาว่าเขาชอบเต้นกัน ผมรู้ว่าเพล เต้น ง ไป เขามีแต่เพลงเซ็กซี่ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมอยากเต้นให้เซ็กซี่เหมือนคนคนฝั่งลาตินอเมริกา ใช่ แล้วก็ทุกคนแบบมีรอยยิ้มมีแบบมี mindset ที่มีความสุขตลอดเวลาอะไรเงี้ยฮะแล้วผมมั่นใจว่าถ้าพวกเราได้ไปที่นู่นน่ะ ทุกคนต้องเอนเตอร์เทนให้พวกเรามีความสุขแน่ You need to visit here. The fans will be happy to receive you in Latin America. So I have a little game for you. I'm going to tell you a phrase in Spanish, and you will try to guess the meaning, and I will give you hints about it. So ๆ โอเค perfect. Okay, so the first one, vibras de atardecer. โอเคคำศัพท์ที่หนึ่งคือ vibras de atardecer ใช่ไหมคะแต่ว่ามี voce dao มัน hints แบบนี้เข้าใจไหมคะสำหรับคิดว่าเราอยากบอกในภาษาสเปนเข้าใจไหมคะ Okay, once again. Vibras de atardecer. Atardecer. Like sun over here. เป็นเหมือนพระอาทิตย์เหมือนพระอาทิตย์ บีบรัส Vibras. บีบรัส Vibras แปล Right. ว่าสดใสหรือเปล่า ร้อนและเผ็ด เซ็กซี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เซ็กซี่ค่ะ ไม่ใช่ bright มันคือเกี่ยวกับพระอาทิตย์ใช่ไหมครับพระอาทิตย์มันก็ What? vibras มันคือไม่ใช่แตนไม่ใช่แตน หรอ แสงแดดหรือเปล่า แสงสว่างหรือเปล่า ค่ะ Lighting ค่ะ sí que es como la luz así Yes, it's something like that. อืม พระอาทิตย์เหรอ พระอาทิตย์เหรอ อืมบีบรัสเออ De atardecer. ยมเพได้นะคะ ยม We talk about it ค่ะ in ถ้า the ไม่รู้ interview. ไม่เป็นไรนะคะ เรา อ่า ช่วยได้นะคะ พระอาทิตย์ตก โอเค ก็ vibras de atardecer ในภาษาอังกฤษใช่ไหมครับแปลว่ามัน sunset vibe นะคะ sunset vibe ค่ะ พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกไง ค่ะค่ะ Yes. Is the translation of the Junior Series Sunset X Vibes in Spanish is Vibras de Atardecer. อืม Okay, so the next one. Bailando con el diablo. มังกร dragon dragon ไม่ใช่ Mm, ก็เป็นแปลว่าเป็นเหมือนชั่วร้ายนะคะ ก็ devil ค่ะค่ะ เอ๊ะ bailando มัน Bailando เต้น กด con el diablo. เต้นกับ devil dancing with the devil Perfect. out of river เออ Yes, is dancing with the devil. You're correct. So the last one is a phrase. Estás bien guapo. อันนี้เป็นสุดท้ายนะคะเป็นสิ่งที่แฟนในละตินอเมริกาคิดว่าเกี่ยวกับสองคนนะคะ เอาละ tulip อีกครั้งหนึ่ง estás bien guapo
Spark เกี่ยวกับดอกไม้เหรอ tulip It's about yourselves. ค่ะเป็นเกี่ยวกับทรงคนนะคะ Estás bien guapo. มังกรกินใหญ่ ไม่ใช่มังกรนะคะเป็นเกี่ยวกับพี่โมสและพี่แบงค์นะคะเป็นสิ่งที่แฟนส์ในลาตินอเมริกาคิดเกี่ยวกับพี่โมสและพี่แบงค์นะคะ โอ้ย so hard More or less, the meaning is you are handsome. The meaning ค่ะแปลว่า โอ้ยรอกมาก เออ thank รอ you มากรอมากนะคะ thank you One more. The last one is I need you to repeat with me. Okay? okay okay Por favor, Bruce por favor por favor, por Por favor favor. apóyennos. apóyennos Right. Por favor, apóyennos. por favor apóyennos ค่ะ อันนี้คิดแปลว่าอะไรนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ thank you for flower no ใช่ ไม่ใช่นะคะ More or less, kind of. โอเค เออโอ้ so hard อ่ะดอกไม้ให้เธอ ก็เป็นมันเอ่อ por favor มันการุณานะคะแบบ por favor ก็ apóyennos มันแบบนี้มัน อ่า ค่ะ โอเค เออเป็นฟิลแบบว่ากรุณาให้ดอกไม้ชั้นนี้ละฮะขำอะไรไม่ถูกเหรอ ไม่ใช่ดอกไม้นะคะ แต่มันเป็น flower อะ ไม่ใช่ โอเคเอ่อ Do you want the answer? ตรงกันตอบนะคะ เธอตอบไม่เกี่ยวกับดอกไม้ เออ ฉันว่าอาจจะขอพร ยอมได้ก็ได้ ขอพร ยอ จาก มแพ้ได้ ขอพรจากความรัก ฉันว่าเป็นผมขอบคุณ ที่รักฉัน thank you โอเค for love เฉยๆนะคะเฉยๆแต่ว่า เออ มันเป็นคือเอ่อมันอะไรนะขอโทษนะคะมัน support please support ขอโทษนะคะ Yes. ลืมภาษาไทยค่ะ ขอบคุณที่support Support ขอบคุณที่สนุนนะ อ๋อ thank you for Yeah. It's kind of. The transfer is please support us. ค่ะ เอ่ Yeah. อ นั้นนะคะแบบนั้น It was Support. easy. โอเค easy Yeah. Okay, probably not easy, but well. น่าจะยากนิดหน่อยนะคะ น่าจะยากนิดหน่อยขอโทษนะคะ Okay, so that's the end of the game. But before leaving the interview, would you like to send a message to your Latin American fans who always support you? ก็ อะไรล่ะ อ่า ขอบคุณที่เขาเรียกว่าเข้ามาติดตามพวกเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณที่พยายามเพื่อพวกเรา ผมจะบอกว่าแบบลาตินอเมริกาเป็นเหมือนแบบอีกเขาเรียกว่า อีกโลกอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งของโลกเลย ซึ่งแบบโอกาสที่เราจะได้เจอกันมันยากมากๆ เพราะว่าแบบเรามีโอกาสได้ไปก็คือไปเที่ยว เพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสได้เจอกันยากมาก ขอบคุณซีรีส์ Big Dragon The Series ทำให้เราได้มารู้จักกันนะครับ แล้วก็อยากขอบคุณมากๆที่พยายามที่จะซัพพอร์ตเราในทุกๆเรื่องนะครับ
อย่างบางคนแบบส่งของมาหรือว่าบินมาแบบไกลมากๆเพื่อมาหาพวกเราขอบคุณมากๆที่แบบเห็นเอ็นดูพวกเราแล้วก็รักพวกเราส่งความรักความอุ่นมาทำให้เรารู้สึกว่าระยะทางถึงจะไกลมากแค่ไหนมันก็แบบไม่ได้ทำให้แบบความรักของพวกเราแบบมันหายไปเลยเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับผมจะพยายามเขาเรียกว่าทำผลงานให้ได้มากขึ้นให้แฟนๆได้ติดตามได้รับชมได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เราจะทำงานหนักในทุกๆวันเพื่อที่จะได้ไปเจอแฟนๆนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆก็คงเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็สำหรับแฟนๆที่ติดตามแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาเจอกันก็อยากจะบอกว่าถึงเราจะไม่ได้เจอกันนะครับแต่เราก็ยังส่งความรักความอุ่นผ่านทางโซเชียลหรือว่าเรารู้กันอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเราแบบซัพพอร์ตกันเสมอก็ขอบคุณมากๆนะครับที่แบบทำให้ผมรู้สึกว่าในโลกใบนี้ทุกๆที่คือเซฟโซน Perfect. Moss, would you like to say something? โอเคเอ่อมอสนะครับก็อยากจะบอกแฟนๆอินเตอร์แฟนทุกคนเลย อยากจะบอกให้พี่ๆนะครับไปฝากบอกแฟนๆชาวลาตินอเมริกาด้วยนะครับว่าเราอยากเจอพวกคุณมากๆเพราะว่าแบบหลายคนมากๆที่บินมาจากลาตินอเมริกานะฮะไม่ว่าจะเป็นบราซิลเม็กซิโกหรือประเทศต่างๆนะครับที่มาหาพวกเราในงานอีเวนต์หรือแบบมิทติ้งต่างๆในตามต่างประเทศนะครับ ก็อยากจะบอกว่าพวกเราอยากจะไปมีตติ้งที่นู่นมากเลย ก็อยากให้ทุกคนแบบเรียกร้องมาเยอะๆเราจะได้ผู้ใหญ่แบบจะได้เห็นแบบทางค่ายจะได้เห็นนะครับ แล้วก็พวกเราจะได้ไปหาทุกคนเพราะว่าอยากไปมากๆ อยากเห็นแบบประเทศฝั่งนู้นมากๆเหมือนกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบคอยซัพพอร์ตคอยคอมเมนต์คอยมาหาตลอด แล้วก็บอกว่าตัวเองมาจากประเทศอะไรฮะก็มันชื่นใจมากๆที่เราต่างเชื้อชาติเราต่างแบบศาสนา แต่ว่าเราแบบ แต่ว่าทุกคนแบบรักพวกเราแล้วก็มีแค่คำเดียวก็คือแบบอยากจะอยากจะเห็นพวกเราแบบเติบโตอะไรเงี้ยฮะก็ขอบคุณจริง Perfect, guys. Perfect. Perfect. Okay, so I had such a great time with you here. It was a pleasure. I wish you all the success in your new projects. You are an incredible person. So hopefully you can come to Mexico one day and see you. ๆ oh see you จริงๆขอบคุณมากๆ ก็สำหรับเราสองคนนะครับก็สัญญาว่าจะเขาเรียกว่าทำงานอย่างหนักมากนะครับ เพื่อที่จะได้ไปเจอทุกๆคน เพราะผมเชื่อว่าแบบไม่ใช่แค่แฟนๆที่จะมีความสุขได้เจอเรา แต่พวกเราก็มีความสุขมากๆที่จะได้เจอทุกๆคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็หวังว่าวันนั้นจะมาถึงนะครับ โอเคขอบคุณ Good ครั luck บ see you Bye. bye thank you Bye. Bye. See. ขอบคุณมากจริงๆก็จะเพลย์ด้วยนะคะก็ dice que pues bueno a pesar como de todas las diferencias él está muy agradecido, ¿no? Que pues bueno podamos estarlos apoyando, que pues bueno ขอบคุณมากนะคะจริงๆน่ารักที่สุดนะคะก็จะเพลงนะคะ dice que él está muy agradecido de verdad con todas las fans que tienen en Latinoamérica porque pues bueno es como que un fandom muy grande, ¿no? Y que los conocieron por Big Dragon entonces ellos están muy agradecidos y que es algo que él lleva en su corazón porque pues bueno a pesar de la distancia está muy lejos pero como que hacen mucho el intento de
de que como poder verlos, apoyarlos, y estar ahí para ellos, ¿no? Que eso se le hace muy lindo y siempre lo va a llevar como en su corazón. Hasta aquí con esta entrevista. Agradecemos a Star Hunter por las facilidades otorgadas para esta entrevista. También agradecemos a Moz y Bang por su tiempo y te invitamos a seguirlos en sus redes y apoyarlos en sus próximos proyectos. También agradecemos a Roberta por hacer de intérprete y traductora. Y te recordamos que nos sigas en todas nuestras redes sociales como Keylan México, porque te tenemos aún más sorpresas preparadas con actores BL que no puedes perderte. Nos vemos en la próxima entrevista.